สวัสดีครับฟูวันนี้มาเปลี่ยนคีย์แคปเซตใหม่กันหลังจากรีวิว iWatch IK3 ไปคลิปที่แล้วนะครับมันขาวและดูจืดไปหน่อยนะเลยจัดคีย์แคปซีรีส์ Mario มา1ชุดประกอบไปด้วย5ปุ่มด้วยกันนะครับก็แล้วแต่เลยว่าจะใส่ตรงไหนส่วนผมเนี่ยก็จะใส่ตรงปุ่มที่ใช้บ่อยๆนะจะได้ถนอมปุ่มเดิมไปด้วยนะครับในกล่องคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะมีตัวถอดมาให้แบบนี้เราก็ดึงออกง่ายๆแบบนี้ได้เลยแล้วก็เอาปุ่มใหม่ใส่กดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับบอกเลยว่าดูดีมีสีสันขึ้นเยอะและตัวคีย์บอร์ดนะสามารถเปลี่ยนไฟได้13รูปแบบและเป็นแบบบลูสวิตช์ด้วยกดมันมากใครชอบก็คือชอบไปเลยส่วนใครไม่ชอบนะก็สามารถฮอตสวอปได้ใครหาคีย์บอร์ดแมคานิกราคาไม่แรงคุณภาพดีๆแบบนี้อยู่นะครับมีประกันให้อีก2 ปีสามารถกดดูได้ที่ตะกร้าด้านซ้ายได้เลย